สวัสดีก็ได้กันมาพบกันทุกอาทิตย์นี่หลายอาทิตย์แล้วมาพบกับท่านทั้งหลายในฐานะที่เป็นผู้อธิบายธรรมะพวกคณะท่านทั้งหลายที่มาก็มาฟังธรรมะท่านทั้งหลายพระพุทธเจ้าว่าท่านทั้งหลายนี่เกิดมาจากเหตุแล้วก็ต้องดับไปเพราะเหตุนี่เป็นคำสั่งที่เรียกว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ถ้าไม่มีเหตุก็ไม่มีเทศนาพอมีเหตุก็มีเทศนาเหตุก็อยู่ที่ตัวของบุคคลตัวบุคคลนี่เราเกิดมานี่มันเป็นเหตุหนึ่งทุกคนแต่ละทุกคนที่เกิดมานี่ก็มาต่างที่ต่างฐานแต่ว่ามีน้ำใจอันเดียวกันเขาเรียกว่าสามัคคีความสามัคคีนี่ทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่มนุษย์ทั้งหลายพระพุทธเจ้าจึงได้แสดงให้เราทราบว่าสุขโขสังคัสสะสามัคคีความพร้อมเพรียงของหมู่ทำให้เกิดสุขตรงกันข้ามถ้าความแตกร้าวเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ก็เรียกว่าก่อความทุกข์อันนี้เป็นสัจธรรมคนเราทุกคนนั้นไม่ใช่ธรรมดาได้ทำบุญทำกุศลความดีมาเยอะแล้วถ้ามิฉะนั้นเราจะมาเกิดเป็นคนไม่ได้พระพุทธเจ้าแสดงว่าถ้าไม่มีธรรมเพียงพอแล้วก็ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเกิดเป็นเปรตไปเกิดเป็นอสุรกายไปเกิดเป็นสัตว์นรกเหล่านั้นเขาเรียกว่ายังไม่สามารถที่จะสร้างมนุษยธรรมได้แต่เมื่อพอสร้างมนุษยธรรมได้ก็มาเกิดเป็นมนุษย์ครบถ้วนหมายความว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์นี่มีโชคที่เรียกว่าพูดกันรู้เรื่องเราลองไปคุยกับพวกศาสาวาสิ่งต่างๆเนี่ยพูดกับมันไม่รู้เรื่องแต่ว่ามนุษย์พูดด้วยกันรู้เรื่องเพราะว่ามีสัญชาตญาณนี่เป็นสิ่งที่นำมาซึ่งความจริงที่สื่อสารกันอยู่ทุกวันนี้อาศัยสัญชาตญาณศาสนาที่เราปฏิบัติอยู่นี่ก็คือว่าปฏิบัติด้วยสัญชาตญาณแนะนำเราให้เข้าใจว่านี่คือธรรมนี่คืออธรรมอย่างที่ท่านทั้งหลายมาทำสมาธินี่เรียกว่าสัญชาตญาณเราเพียงพูดกันว่าไปทำสมาธิกันเถอะเท่านี้สัญชาตญาณก็รับแล้วก็เดินทางมาอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นสัญชาตญาณที่ไม่มีอีกแล้วมีเฉพาะในเมืองมนุษย์เราเท่านั้นแต่ทีนี้บางคนพอมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็ลืมสัญชาตญาณซะ พ
ไม่ใช้สัญชาตญาณใช้เป็นในทางที่ผิดคือเรียกว่าเดินทางผิดเมื่อใช้เป็นในทางที่ผิดแล้วมันก็จะต้องกลับคืนไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นสัตว์นรกเขาเรียกว่าอบายภูมิอย่างสุนัขสุกรโคกระบืออะไรเหล่านี้มันรู้เรื่องแต่ว่าเมื่อเกิดเป็นควายก็ต้องไถนาเมื่อเกิดเป็นสุนัขสุกรก็เป็นเห่าหอนอะไรตามเรื่องมันก็จะสื่อสารไม่กับเราเป็นมนุษย์นี่ไม่ได้เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่ามนุษย์สัพมนุษย์โสมนุษย์สัพปฏิลาโภเราเกิดมาเป็นมนุษย์นี่โชคดีตาเราก็ได้ใช้หูเราก็ได้ใช้จมูกเราก็ได้ใช้ปากเราก็ได้ใช้เราใช้ที่เราเกิดมานี่เราใช้มันหมดทุกอย่างแล้วก็รู้เรื่องกันในปัจจุบันนี้เราก็มาคิดถึงว่าธรรมะที่อยู่ในตัวของเรานี่เรายังเอาออกมาไม่หมดจะต้องมาปฏิบัติชำระทุลีนั่นก็คือว่าอารมณ์ที่เกิดขึ้นมานั้นมันเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดความเสียหายมากมายเราก็มีส่วนระงับก็คือการทำสมาธิคือการกำจัดอารมณ์เมื่อกำจัดอารมณ์ออกไปได้แล้วจิตก็เป็นสมาธิเมื่อจิตเป็นสมาธิแล้วจิตก็เยือกเย็นเมื่อจิตเยือกเย็นแล้วจิตก็มีความสบายเมื่อสบายจิตใจแล้วกายเนี่ยไม่ต้องพูดถึงสบายไปด้วยกันเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจเสียว่าตัวของเรานี่มีโชคดีที่สุดที่ได้มาเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยพระพุทธเจ้าจึงแนะนำพวกเราว่าให้เรารักษามนุษยธรรมไว้เพื่อที่จะได้เป็นมนุษย์ต่อไปถ้าสิ่งยังไงก็ตามถ้าหากว่าเรายังรักษามนุษยธรรมไม่ได้เราก็จะต้องไปเกิดเป็นมนุษย์ได้ต่อไปในที่นี้เขาเรียกว่าสัญชาตญาณหรือเรียกว่าบุญกุศลทำบุญมามากบ้างน้อยบ้างก็มาเกิดเป็นมนุษย์ครบถ้วนถ้าหากว่าทำบุญมาไม่ครบก็เกิดเป็นคนพิกลพิการอะไรอย่างนี้ก็เรียกว่าไม่ครบแต่เวลานี้เราได้มาครบแล้วถึงได้มีคำว่าลาภะแปลว่าความได้เราได้ในสิ่งที่เกิดมาตามธรรมชาติที่ทำให้เราเดินจงกรมก็ได้นั่งสมาธิก็ได้เดินจงกรมทำยังไงนั่งสมาธิทำยังไงมันง่ายมากทำไมถึงง่ายเพราะว่าสัญชาตญาณบ่งให้ชัดเจนว่าเราไม่ใช่ธรรมดาบางคนมาคิดว่าตัวเราเนี่ยบุญน้อยวาสนาน้อยมันไม่ใช่บุญมากมาทุกคนถ้าหากว่าบุญน้อยวาสนาน้อยมันก็มาเกิดเป็นมนุษย์ไม่ได้เพราะฉะนั้น
ท่านจึงให้รักษาหมายความว่ารักษาศีลห้าบ้างรักษาศีลแปดรักษาศีล10รักษาศีล227ตามความถนัดที่มีความสามารถคนไหนมีความสามารถก็ลาจากบ้านเรือนไปเป็นพระภิกษุใครที่มีความสามารถจะขึ้นไปก็จะทำสมาธิก็เป็นสมาธิที่เรียกว่าถูกต้องพอทำสมาธิที่ถูกต้องนะเราจะสังเกตได้ว่าเราทำแล้วมันเกิดความเยือกเย็นความซาบซึ้งความเอิบอิ่มความประทับใจความมีเมตตาต่อกันนี่เป็นคุณธรรมของสมาธิคุณธรรมของสมาธินี้เป็นคุณธรรมที่มีได้เฉพาะเราพากันปฏิบัติมันเกิดขึ้นมาเองโดยไม่ต้องไปซื้อไปหาที่ไหนเพราะว่ามันอยู่ในตัวของเราอยู่แล้วชั่วแต่ว่าเราไม่ปฏิบัติเท่านั้นพอปฏิบัติแล้วมันจะเกิดขึ้นทันทีท่านทั้งหลายที่ได้พากันมาเรียนสมาธิคงจะทราบซึ้งเข้าใจแล้วว่าเวลาทำสมาธิมันทำให้เราเกิดอะไรขึ้นเกิดมาในใจเนี่ยความซาบซึ้งมันก็เกิดมาในใจเนี่ยความเอิบอิ่มก็เกิดมาในใจเนี่ยความรับผิดชอบมันก็เกิดมาในใจเนี่ยความมีเมตตามันก็เกิดมาในใจเนี่ยมันเกิดมาในใจนี่เกิดมาจากการกระทำในตัวเราทั้งสิ้นเมตตาเราทำเราก็มีเมตตาได้กรุณาเราทำเราก็มีกรุณาได้บุญกุศลที่เราต้องการจะทำเราก็ทำขึ้นมาได้สิ่งที่เป็นความดีความงามต่างๆเราก็สร้างขึ้นมาได้สร้างเป็นวัดขึ้นมาได้สร้างเป็นกองบุญขึ้นมาได้สร้างเป็นหน่วยที่ช่วยเหลือมนุษยชาติด้วยกันก็ได้นี่คืออิทธิพลของความเป็นมนุษย์เราจงพากันเมื่อเราพากันเข้าใจอย่างนี้แล้วเราก็ได้ทำตามผลก็เกิดขึ้นก็ทำให้เกิดความสามัคคีทางใจเมื่อความสามัคคีทางนี้เกิดขึ้นมากขึ้นแล้วเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าจะเป็นนิสัยเป็นบุญเป็นกุศลเป็นบุญญาวาสนาส่งคนเราเกิดขึ้นมาแล้วนี่เกิดขึ้นมาถ้าหากว่าไม่ได้สร้างบุญสร้างกุศลสร้างความดีแล้วก็ถือว่าเกิดมาเสียชาติเปล่าๆถ้าเกิดขึ้นมาแล้วได้สร้างความดีขึ้นมาให้แก่ตัวของเรานี่ถือว่าเราได้ทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วเมื่อทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วเราก็จะต้องได้ความสุขที่มากไปกว่าที่เราจะได้เวลานี้แต่ถ้าหากว่าเราไปทำบาปทำอกุศลแล้วเราจะได้ความทุกข์มากกว่าที่เราทุกข์ยากเพราะว่าเราไปทำผิดมันต้องถูกลงโทษโดยเหตุนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าปุญญานิปรโลกัสสมิงปฏิสาหนติปานินังบุญเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งโลกนี้
และโลกหน้าท่านทั้งหลายสิ่งต่างๆที่อยู่ในตัวของเราเนี่ยเขาเรียกว่าธาตุทั้งสี่ธาตุทั้งสี่เนี่ยมันก็เกิดขึ้นแล้วมันก็แก่แล้วมันก็ตายแล้วก็เผาไฟก็เหลือแต่กระดูกมันเป็นเท่านั้นแต่ว่าส่วนที่เรียกว่าบุญน่ะมันอยู่เหนือกระดูกเหนือทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็จะอยู่กับเราตลอดไปเราคิดดูว่าใครที่รักเราที่สุดเรารักตัวเราเองที่สุดรักตัวเราเองก็เพราะรักตัวเราเองเราจึงพยายามทรมานตัวเราเพื่อที่จะให้ได้รับความสุขยิ่งขึ้นไปกว่าที่เราเป็นอยู่แต่ก่อนเราไม่เคยทำบุญไม่เคยสร้างกุศลก็ได้ความสุขอยู่อย่างหนึ่งแต่ว่าถ้าหากว่าทำบุญทำกุศลแล้วความสุขนี้มันจะเติบโตขึ้นมาเติบโตขึ้นหน้าอัศจรรย์ถ้าเราลองคิดดูกันแล้วกันว่าอย่างที่เขาทำบุญเขาเขียนไว้ในพระไตรปิฎกบอกว่าสร้างเท่านี้ได้เท่านี้สร้างเท่านี้ได้เท่านี้ที่จริงแล้วมันได้มากกว่านั้นอีกเยอะได้แล้วก็ไม่หายไม่ได้ไปเผาไฟก็ไม่ไหม้ตกน้ำก็ไม่ไหลจะติดตัวจนจะติดตนตามตัวเราไปเราจะไปที่ไหนบุญจะตามไปด้วยเราในที่นี้หมายความว่าจิตที่มีอยู่กับตัวเราเนี่ยจิตที่มีอยู่กับตัวเราเนี่ยมันจะไม่ตายมันจะตายร่างกายนี่ตายจริงไม่ว่าใครก็ตายหมดแต่ว่าใจนี่ไม่ตายจะต้องติดตนตามตัวเราไปจะต้องเสวยสุขเสวยทุกข์ก็ต้องอาศัยใจเราลองคิดดูอย่างนี้ว่าในบ้านของเราเนี่ยใครเป็นผู้ที่เก็บทรัพย์สินสมบัติต่างๆใจนี่เองแม้แต่เข็มเล่มเดียวก็ยังจำได้ใจเนี่ยสำคัญเพราะฉะนั้นบุญกุศลจะเล็กน้อยหรือจะมากเท่าไรใจไม่มีลืมเมื่อใจไม่มีลืมแล้วบุญกุศลก็จะต้องช่วยสนับสนุนให้เขาหน้าตาแจ่มใสมีความสุขไม่ว่าจะเกิดไปในชาติใดก็ตามจะพบแต่ความสุขที่น่าปรารถนาน่าชมว่างั้นเถอะเขาจึงเรียกว่ามนุษย์มนุษย์มนุษย์ปฏิลาภเราเป็นมนุษย์เป็นเรียกว่าเป็นสมบัติที่มีค่ามากที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายต้องรักษาความดีอันนี้ไว้แล้วเราก็จะได้เป็นมนุษย์จากมนุษย์ก็จะได้เป็นเทพจากเป็นเทพก็เป็นชั้นเขาก็เลื่อนชั้นขึ้นไปเรื่อยมีความสุขความสบายถ้าหากว่าทำบาปอย่างที่เราไปกินเหล้าอย่างเงี้ยกินยาเสพติดอย่างเงี้ยมันก็ตามไปเหมือนกันแต่ว่าตามมาให้ความทุกข์เราส่วนบุญที่เรามานั่งสมาธิบ้างมาสวดมนต์บ้างมาภาวนาบ้างมาทำบุญต่างๆบ้างอันนี้ก็จะติดสนตามตัวเราไป
ทุกบาททุกสตางค์ทุกชิ้นทุกอันเมื่อเราบริจาคไปแล้วมันจะไปเป็นของเราโดยแท้จริงท่านทั้งหลายการที่เราได้ฟังเทศนั้นนะฟังแล้วก็เอาคำสอนฝังไว้ที่จิตของเราก็จะเป็นผู้รักษาในที่สุดเราก็เกิดความสามัคคีสามัคคีขึ้นมีความสุขความเจริญสามารถที่จะทำอะไรให้เป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมาเป็นหลักเป็นฐานให้แก่จิตใจของเราถ้าเราไม่มีบุญแล้วทำยังไงก็ไม่สำเร็จสร้างยังไงก็ไม่สำเร็จทำอะไรให้ก็ไม่สำเร็จถ้ามีบุญแล้วมันสำเร็จขึ้นมาเองมันเป็นอย่างนั้นเข้าใจอย่างนี้เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเราก็จะรู้จักได้ว่าบุญมันมีความดีแค่ไหนเพราะฉะนั้นจึงตรงกันกับคำว่าปุญญานิปัสสโรกัสสมิงปฏิสาหรติปานินังบุญเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งของพวกเราทั้งหลายในพระภพเบื้องหน้าสวัสดี